ได้ยินแล้วเขาเรียกโทรศัพท์จ้าออสไม่ใช่โทรบทสวัสดีครับเป็นไปไม่ได้มั้งครับสวัสดีค่ะเพื่อนๆวัดดีตาหลานนี่ออสโตแล้วหรือไงอ่ะพูดไม่เพราะเลยนะเราอ่ะครับสวัสดีครับไม่อยากเชื่อเลยมีอะไรอะลุงอ่ะสวัสดีจ้าหลานๆก็มีพวกเราโทรมาบอกว่าเห็นคุณปลาวาฬสีเทาแคลิฟอร์เนียกินแมวน้ำนะสิแล้วทำไมคุณลุงต้องตกใจด้วยล่ะคะโดยปกติแล้วนะปลาวาฬเป็นปลาที่ใหญ่ที่สุดในโลกอาศัยอยู่ในทะเลลึกเวลาขึ้นไปหายใจบนผิวน้ำก็จะพ่นน้ำออกมาคล้ายๆน้ำพุเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมเป็นสัตว์เลือดอุ่นหายใจด้วยปอดเหมือนมนุษย์นี่แหละแล้วมีทั้งชนิดกินพืชและก็กินสัตว์แต่คุณปลาวาฬสีเทาแคลิฟอร์เนียที่เขาพูดถึงเนี่ยเขากินเฉพาะพืชน้ำแล้วก็ปลาเล็กปลาน้อยมีความยาวประมาณ 12-16 เมตรน้ำหนัก 25-30 ตันไม่น่าเป็นไปได้เลยที่เขาจะกินแมวน้ำรู้น่ะไม่รู้ใจหรอกเขาอาจจะเบื่อผักแล้วก็ได้ทำรู้ดีลุงว่าไม่จริงหรอกนี่ลุงมีนิทานเกี่ยวกับคุณปลาวาฬมาเล่าให้ฟังด้วยนะเรื่องยักษ์ใหญ่ใต้ทะเลติดตามกันเลยจ้าแถวนี้หาอาหารยากเหลือเกินนะครับคุณทั้งสองผมคิดว่าพวกอาหารคงจะกลัวคุณที่ชอบปล่อยไฟฟ้าช็อตเขาอะนะแหมมันก็เป็นธรรมชาตินะครับเมื่อผมจับเหยื่อหรือถูกผู้อื่นทำร้ายก่อนผมว่าไปทางนั้นกันดีกว่าฮะในถ้ำน่ะเหรอครับไม่มีใครเข้าไปอาหารคงเยอะแต่มันมืดน่ากลัวนะครับแหมคนมีไฟอยู่ในตัวจัดการนำทางสิครับเอางั้นนะก็ใช่นะสิเข้าไปเถอะได้เลยคุณปลาไหลช้าๆหน่อยจะโอ้ยคุณไหลดับไฟทำไมอ่ะผมก็เลยมองไม่เห็นเลยดูได้อ๋อขอโทษครับพลังงานในตัวผมหมดกระทันหันขอชาร์จแบตหน่อยนะเร็วเข้าสิคุณไหลผมไม่กล้าไปไหนแล้วอ่ะเย้สว่างแล้วคุณไหลเก่งจังเลยสวัสดีเด็กๆทั้ง3ยัยโอ้โหใครกันเนี่ยทำไมใหญ่โตเหลือเกินก็ยักษ์นะสิหนีเถอะยักษ์เหรอโอ้ยตายแล้วรอด้วยยักษ์จะจับผมแล้วอ้าวไปซะแล้วนึกว่าจะมาเล่นสนุกกับเราซะอีกเราอยากมีใครมาเป็นเพื่อนแต่คงเป็นเพียงความฝันผิดหรือที่เกิดมาไม่เหมือนใครตัวใหญ่อย่าเลยอย่าหนีไปกลับมาเล่นกับฉันมาเป็นเพื่อนกันพวกเราไปเจอยักษ์เขาอย่างจังเลยล่ะเหลวไหลในทะเลจะมียักษ์ได้ไงข้าไม่เชื่อหรอกเชื่อเถอะพวกเราเจอจริงๆหนีแทบไม่ทันท่านอย่าไปท้ายปะการังนั่นเชียวนะเอาละผมไปละงงอะไรเหรอคะคุณเป้งก็คุณแมงดาคุณปลาไหลกับคุณไส้เดือนน่ะเซ่บอกว่าเจอยักษ์ตรงนู้นน่ะฮะจริงเหรอคะแล้วคุณเชื่อเขาหรือเปล่าไม่เชื่องั้นไปดูกันมาไปสิผมอยากเห็นเหมือนกันยักษ์รูปร่างยังไงจับจะหนีไปไหนจะทั้งสองเป็นอาหารมื้อเที่ยงของเราซะดีๆจับเรื่องอะไรจะเป็นให้โง่เหรอหนีเร็วคุณเป้งจะไหวไหมเนี่ยคุณปองนายหลามปากเป็นเนี่ยมาหาโหดซะด้วยสิช่วยกันร้องตะโกนให้เพื่อนเรามาช่วยเถอะช่วยด้วยค่ะช่วยด้วยนายปากเป็ดรังแกเราเกิดอะไรขึ้นครับคุณปองคุณเป้งนู่นแน่นายปากเป็ดจอมโหดนะสิ
จะจับเราทั้งสองเป็นอาหารว่าง อ๋อเรียกพักพวกมาช่วยเหรออ๋อดีเลยจะหม่ำให้เกลี้ยงเลยคอยดูดิบอกแล้วหนีแล้วมาจะหนีเป็นไหนมา เสียงใครร้องให้ช่วยนะเกิดอะไรขึ้นน่ะแผ่นดินถล่มหรือไงเนี่ย ยายตายแล้วนี่นายปากเป็ดมาเจอคุณยักษ์เขาอีกทำไงดีอะพวกเรา ก็ไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกันเนี่ย พวกเราคงตายทั้งหมดแน่ช่วยด้วยครับ เอาเฮ้ยโอ้ยล่วงแล้วโอ้ยพี่วานไม่เอาแล้วถอยดีกว่าไม่เอาดีกว่าคุณยักษ์ครับโปรดไว้ชีวิตพวกเราเถอะ พวกเรายังไม่อยากตายอย่าทำพวกเราเลยนะครับ พวกเธออย่าเข้าใจผิดนะ เราไม่ทำใครหรอกเพราะอาหารของเราน่ะไม่ใช่พวกเธอเป็นแพลงก์ต้นต่างหากล่ะ จริงเหรอครับไม่ทำพวกเราแน่นะ จริงสิ เราอยากมีเพื่อนอย่างพวกเจ้า แต่ท่านน่ะตัวใหญ่เหลือเกินอ่ะใครจะเล่นด้วยล่ะเพียงแค่โบกหางพวกเราก็คงลอยไปไหนก็ไม่รู้ เพราะอย่างนี้น่ะสิจึงไม่มีใครเข้าใกล้เราเลย เราเหงาเหลือเกิน เป็นเพื่อนเล่นกับเราเถอะนะ ไม่หลอกพวกเราแน่นะ อ้าวถ้าไม่เชื่อก็คอยดูนะ เราจะกินอาหารให้ดู เสียดายน่าจะกินสัตว์ ทำไมล่ะออส จะได้เอามาเลี้ยงไว้กินพวกเด็กดื้อไงโอ้ออสฆ่าตัวตายชัดๆเลยทำไมว่างั้นอ่ะขอโทษจ้าออสเป็นเด็กดีออก สวัสดีครับ ครับ สวัสดีครับ เสร็จเร็วจัง เด็กๆลุงมีข่าวมาบอกนะ อะไรเหรอคะ ที่กินแมวน้ำน่ะไม่ใช่คุณปลาวาฬสีเทาหรอก แต่เป็นปลาฉลามวาฬต่างหากล่ะค่อยยังชั่วนะเกือบหลงเข้าใจผิดไปแล้วไหมล่ะ ตากลมต้องโทรไปบอกเพื่อนบ้างแล้วล่ะค่ะสวัสดีนะคะเพื่อนๆ งั้นเราไปกันเถอะสวัสดีจ้า ลุงลืมอะไรเปล่า อ้าวเกือบลืมไปแล้วไหมล่ะโบราณท่านว่าถ้าฟังไม่ได้สับก็อย่าจับเอาไปกระเดียดนะจ๊ะเพราะมันจะนำมาซึ่งความเดือดร้อน เดี๋ยวเราก็จะไปโทรศัพท์เหมือนกัน ออสจะโทรศัพท์หาใครล่ะ นายกอ้าวจะรีบไปไหนอ๋อไปละหวัดดี